วัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่องทำกับข้าวใน YouTube อีกแล้วนะคะวันนี้เมนูที่เราจะทำคือแกงหัวปีใส่วุ้นเส้นนะคะเป็นอาหารพื้นบ้านจ้าไปดูวิธีทำได้เลยนะคะค่ะเราก็มาดูส่วนผสมของแกงหัวปลีใส่วุ้นเส้นนะคะแบบแรกคือหมูนะคะหมูที่หั่นแล้วนะจ๊ะแล้วก็ใบชะพูกับผักชีใบเลื่อยนะคะผักชีใบเลื่อยแล้วก็พริกแกงนะคะพริกแกงที่ตำไว้แล้วนะจ๊ะแกงแล้วก็วุ้นเส้นที่แช่น้ำไว้นะคะที่ขาดไม่ได้คือหัวปลีที่เราจะเอามาแกงนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำได้เลยนะคะเสร็จแล้วกัน